ซาวด์เช็ควันนี้พบกับนักแสดงมากฝีมือผู้คร่ำวอดในวงการมาอย่างยาวนานเกรซ อริสรา ที่มาพร้อมกับบทบาทบ่าวผู้จงรักภักดีจากละครมณีพยาบาทแต่เรื่องความถึกความอดทนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเบนก็ต้องดูจากพี่เฟซมาเหมือนกัน ใช่การเดินทางมันเรื่องของโลเคชั่นมันเรื่องของอะไรถูกไหม ไกลมาก เข้าป่าเข้าดง ใช่ก็อย่างที่บอกว่าเดินทางไปเนี่ยขึ้นเขาชั่วโมงหนึ่ง ครับ ลงชั่วโมงหนึ่งอยากให้เล่าเรื่องไหนอะ เอาเรื่องที่พีคสุด เบรกเสร็จรถมันก็ฉลับจากขวาเนี่ยไปกลาง เสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละก็ได้ยินเสียงตึ้มท้ายรถเรา และต้อนรับการมาเยือนครั้งแรกของดูโอดีว่าตัวแม่ นิวจิ๋วที่พร้อมมาสาดน้ำเสียงสุดเจ็บปวดผ่านเพลงจมน้ำตา ฟังเพลงนี้ครั้งแรก พูดคำเดียวกันเลยว่าต้องมา ฟังปุ๊บบอกว่าดัง อันนี้ ทำไมอะ เรื่องจริง เพราะว่าตอนถ่ายทำอ่ะ เราใช้น้ำเชื่อมราด สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่าน เข้าสู่รายการซาวด์เช็ค ช่วงนี้ ผีชอบมาโผล่รายการเราบ่อยๆครับหมาหอนอีกแล้วคุณผู้ชม พี่มาตรงนี้ทำไมไม่กลัวผีหรอ กูเป็นผีพี่ครับ พี่เป็นผีอะไรอ่ะ ผีเฮีย ทำไมเพลียอะพี่ เต้นขนาดเมื่อกี้ไม่เพลียมั้งเนี่ยจังหวะไม่ได้ แล้วทำไมพี่ต้องออกมาเป็นแบบนี้ด้วยอ่ะทำไมพี่ต้องออกมาให้ตกใจด้วยอะ ก็หนูพูดถึงเรื่องอะไร ผีพี่ไม่ได้มาตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย ใช่ พี่เป็นผีเฮียแล้วพี่พาผีอะไรมาอีกวันเนี้ย ผีที่กำลังจะมาเนี่ย ต้องบอกว่าโหดมากนะ พี่เอามาจริงหรือเปล่า มาจริง เคยดูไหมมันนีพยาบาทเป็นอะไร มณีพยาบาทกลัวสิพี่ผีจากมณีพยาบาทอะตัวไหนอะพี่มีหลายตัว ตัวแม่ ไม่ใช่มุกดาใช่ไหม ไม่ใช่ เป็นบ่าวที่จงรักภักดีกับนายตัวเอง ถ้าดูจริงต้องรู้จักตัวละครตัวนี้ ผีตัวนี้ชื่อว่า อีอาดเหรอพี่ ต้อนรับเขาเลย พี่เฟรชอริสรา อะไรของแกกว่าจะได้ออกมาได้ หนูก็เหนื่อยเหมือนกันนะ นึกว่ารายการชั่วโมงหนึ่ง พี่ว่าผมเหนื่อยไหม กูยังเหนื่อยเลยลุ้นอยู่ ลุ้นถึงหลังอ่ะพี่เฟซตั้งก่อนอีอาดเป็นผีที่ตามติดมุกดาก็คือเบนเลวิยานันท์ ใช่ ในเรื่องมณีพยาบาท คือรักนายมาก ไปทุกที่ แสดงว่ามีซีนนางเอกที่ไหน ใช่ เมื่อไหร่ก็ต้องมีพี่เฟซเข้าเมื่อนั้น ก็ไม่ขนาดนั้น เวลาที่นางเอกเขาเจอแสงได้เขาก็ไปของเขาคนเดียว เออ เขาไปโลดโผนตามสถานที่ต่างๆ แต่เมื่อไหร่ที่มาถ้ำก็จะเจออีอาด คอยอยู่ตรงนั้น คอยอยู่ตรงนี้ตลอด โอ้โห ออกจากถ้ำไม่ได้ วิก็ดีอะสิเราก็เล่นแต่ล่มๆไม่ร้อนอะสิสบายอะสิเราจะเป็นอยู่แต่ในถ้ำไม่ร้อน ไม่มีคลื่นโทรศัพ อ้าว ท์ ไม่มีค่ะ อ่า ขึ้นไปถ้ำใน1 ชั่วโมง อืม
เดินทางกลับลงมาอีก1 ชั่วโมงยังไม่ถึงโรงแรมนะ ไปอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึงจะถึงโรงแรมที่เราต้องไปนอน คือไม่มีสัญญาณเลยอยู่อย่างนั้นทั้งวันก็เตรียมตัวแบบนอนมั่งทำอะไรเดินคุยกันกินมั่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยก็คือตรงที่จะต้องนั่งยองๆอยู่ตลอดทั้งเรื่อง จริงเหรอ เป็นเพราะว่าเป็นบ่าวไง เป็นบ่าวไม่พอแล้วเป็นผีที่จริง ๆ แล้วโดยตอนที่เป็นคนเนี่ยมันไม่ได้นั่งยองๆแบบนั้นไง อืม แต่ว่าอยู่ใกล้เบนอะเบนมีชุดเต็มตลอดเวลา ยิ่งใหญ่อลังการ เดี๋ยวเปลี่ยนสีนู่นนี่นั่น แต่ว่าอาจเนี่ยก็จะอยู่ในชุดเดียว และชุดเรามีความยุ่งยากลำบากเท่าเบนไหมเพราะเราก็จะเป็นผีเหมือนกันอะ ไม่ได้ยุ่งยากเลย ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะแยะ นี่แหละที่น่ากลัว คือยังไง มันจะเล่นยังไงให้อยู่กับมันได้ล่ะ ตอน1 ถึงตอน 24 เพราะ อะ ชุดเขาใหญ่เหลือเกิน โอ้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นเราต้องเอาท่าช่วย อ๋อ ท่าของผีเข้าไปช่วย แล้วมันต้องมีท่าไหนบ้างผีอะพี่ ก็คือเราก็ต้องคุยกับผู้กำกับว่าจะทำยังไงให้มันดูแบบเฮ้ยมันไม่หายมันไม่จมอะไรเงี้ยเวลาที่เราต้องเล่นอะไรเงี้ยเพราะว่าผีตัวเนี้ยมันก็ไม่ได้แบบพูดอะไรมากมายนักส่วนใหญ่ก็จะแบบใช้ ตามอ สา ย่ายงเดียว ตาอะไรเงี้ยก็คอยแบบปกป้องนายอะไรเงี้ยเราก็นึกถึงกอลัมน์อ่ะ เฮ้ย ข้อดีคือหาคาแรคเตอร์ให้มันเจอ อืม ไม่งั้นถ้าไม่เจอเนี่ย จมจริง ถ้าคนไม่เก่ง เออ ไม่เก่งจริงอะบทเนี่ยคือหายนะ หายหายหลายรอบแล้วกูต้องพยายาม มันเก่งตะกายขึ้นมา ใช่ แต่ว่าคือต้องบอกอย่างนี้ พี่เฟรชเนี่ยเป็น acting coach เป็นครูหลาย ๆ ท่านเลย ครับ เออ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นก็เราก็แบบเอาจากประสบการณ์เราก็ ค่ะ สอนน้องๆ เด็กๆอะไรเงี้ย แต่พี่เฟรชบอกว่า เป็น ขนาดว่าเป็น acting coach นะ บทนี้คือบทที่เล่นยากมาก จะเล่นยังไงไม่ให้หาย ก็ทั้งเสื้อผ้าก็ธรรมดานะ อืม แต่งหน้าก็คือก็ไม่ได้น่ากลัวมาก มันจะมีซีนน่ากลัวอยู่แค่แบบแต่งเอฟเฟกต์อยู่แค่ประมาณ2 ฉากอะไรเงี้ยค่ะ พี่เฟรนรู้ยังว่า น่กลัแล้ว ทำไมบทนี้ต้องเป็นพี่เฟรนเพราะมันยากไง ก็ต้องเล่นอยู่ตลอดเวลาต้องถลึงตาต้องแบบเอียงซ้ายหรือเอียงขวาต้องแบบแล้วมอนิเตอร์ก็ไม่มีเวลาไปดู คือเขาแบบพยายามรับภาพแคบที่ไหนกว้างตรงไหนเราก็พยายามเฮ้ยนี่แคบยังนี่กว้างยังเฮ้ยน่ากลัวยังพยายามถามทีมงานหรือถามแบบคุณช่วยไปดูให้คุณหน่อยคุณไม่สามารถวิ่งจากตรงนี้ไปข้างหน้า มัน ตร ไก ง ล นู้น มา ได้ ก แล้วถ้ำมันก็คือแบบมันพื้นมันไม่ได้เท่ากันน่ะ อืม แล้วเฉพาะแค่นั่งยองๆอยู่ตลอดอ่ะ อืม เขาจะลุกทีก็โอ้ย เข้าใจป่ะ เข่าเคิล ทุกอย่างใช่ไหมล่ะมันลำบาก เป็นบท แล้ว ที่ ตอน ลำบาก เล่นเราต้องถอดรองเท้า ส่วนใหญ่ต้องถอดรอง เค เท้าย คิด ต ท้อ ลอด ไหมว่าทำไมตั้งแต่แรกเราคิดคาแรคเตอร์นั่งยองไว้ เออ พี่ถ้าเราทำบ้างอย่างเงี้ย ทำไมพี่เฟรชไม่เปลี่ยนเป็นขัดสมา มั ธิ นได้ ปเลย ไหมล่ะ พี่ก็น่ากลัวเปล่า อ่ะหาท่ามาสิ หาท่า ให้ นี้ น่กลัว ท่าที่ไม่ลำบาก ที่ พับ ไม่ เพียบ ต้อง พับ ลำบาก เพียบก็ มาก ลำบากเพราะเหน็บกิน แต่อันเนี้ยไม่อันเนี้ยเหมือนสบายนะ สบาย เนี่ยสบาย นั่ง ทำตลอด นั่งไปเรื่อย ได้ต้องทำให้น่ากลัวด้วยน่ากลัว ผีข้อต่อ ๆอ่ะไปอีกไปได้อีกไปได้อีกไปให้สุด เฮ้ยไปโรงพยาบาลพี่ว่าไปโรงพยาบาลมันยาก แต่ว่านักแสดงนางเอกของเราต้องบอกว่าตัวหลักเลยคือเบน เบนบอกว่าดีใจมากที่ได้เล่นกับพี่เฟรชเพราะว่าพี่เฟรชเปรียบเสมือนครูของเขา ก็เคยแบบสอนเขาเรื่องสงครามนางงามอะไรเงี้ย ครับ จะเรียกว่าสอนเลยก็แนะนำน้องเนาะ เป็น acting coach ให้ในตอนนั้น ใช่ในช่วงนั้นนะคะก็แบบเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันไงบางทีการสื่อสารมันน่าจะง่ายกว่า อืม กับผู้ชายที่จะแบบสื่อสารกับน้องหรือ ค่ะ อะไรเงี้ยเขาน่าจะเปิดใจให้เรามากกว่า จากวันนั้นน่ะจนถึงวันเนี้ยพอพี่เฟสสอนเขาตั้งแต่สงครามทางงาน จนวันเนี้ยมาได้ร่วมงานด้วยกัน ความเปลี่ยนแปลงของเบนน่ะที่พี่เฟสเห็นคืออะไรบ้าง อุ้ยเขาเก่งเขาพูดชัดขึ้น อืม พูดชัดแล้วก็หัวไวนะเขาหัวไวเขาแบบอดทนอึดเลย เพราะว่าเรื่องเนี้ยคือบอกมาเลยว่าเฮ้ยนี่คือเรื่องของแกเลย อันนี้คือเรื่องของแกเลยมันคือตัวนำเลยแกต้องแบบไปให้สุดเลยเต็มที่เหนื่อยก็ต้องยอม เพราะว่ามันเล่าตัวละครตัวนี้เลยอะไรเงี้ย เรื่องทุกเรื่องมันเกิดที่ตัวละครตัวนี้ นี่เลยมุกดาเลย แต่เรื่องความถึกความอดทนอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเบนก็ต้องดูจากพี่เฟสมาเหมือนกัน ใช่ เพราะเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ง่ายๆสำหรับพี่เฟสเหมือนกัน ง่ายๆต้องไม่ยอม เพราะว่า อืม ก็ไม่ได้ไงอยู่กับมันไงถ้าแบบว่าง่อยก็ต้องพากันง่อย2 คนเลยนะไม่ได้เลยนะ มันบางทีมันไม่ใช่แค่เรื่องของบทบาทมันเรื่องของ พลังงาน การเดินทางมันเรื่องของ ทุกอ โล ย่าง เคชั่นมันเรื่องของอะไร อ๋อ ถูกไหม ไกลมาก เข้า ค่ะ ป่าเข้าดง ใช่ก็อย่างที่บอกว่าเดินทางไปเนี่ยขึ้นเขาชั่วโมงหนึ่ง ครับ ลงชั่วโมงหนึ่งอยากให้เล่าเรื่องไหนอะ หลงถ้ำเหรอ เกือบไปไม่ถึงโลเคชั่น เพราะว่าเรื่องเกี่ยวกับรถตู้มีเยอะอยู่ คือยังไง
เอาเรื่องที่พีคสุด ต้องเลิก4 ทุ่ม ครับ เพื่อที่ลงมาแล้วต้องกลับกรุงเทพเลย แล้ว อ่า ช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่ฝนตกที่ทุกคนก็จะเห็นข่าวอยู่ว่าจังหวัดนู้นน้ำท่วมจังหวัดนี้น้ำ แล้วบางทีลงทุ่งลงเขามันอันตรายด้วยอะฝนตก ใช่ แล้วนั่นเป็นคิวสุดท้ายของการถ่ายที่ถ้ำเนี่ย ครับ ถ้ำนั้นเราจะไม่กลับไปอีกแล้ว แล้วคนขับต้องง่วงอยู่ละความรู้สึกเราอะเราก็ไม่เป็นไรเป็นเพื่อนกันไปนะ เราก็บอกไปเรื่อยๆนะไม่ต้องรีบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเพราะน้ำมันก็เต็มถนนอยู่แล้ว ก็เจออันแรกก็เป็นไม้แบบมาขวางถนนรถตู้ทุกคันเจอหมดก็คือเบรกกระทันหันกันหมด แต่อันนี้ยังไม่เป็นไรกูว่าเอาแล้วกูคิดไว้ในใจแล้วว่า ต้องมีอะไรแน่ๆเลยไม่กล้าหลับเลย แล้วคราวนี้พอขับไปเรื่อยๆก็คือฝนตกตลอดทั้งทาง แต่ว่าเบนก็หลับไปแล้วไอ้น้องทีมงานข้างหลังคนนึงก็หลับไปแล้วแต่อลิสลาเขายังแบบไปเลยโอ๊ยระวังโอ้ตรงนั้นมีรถ ค่อยๆช่วยดูทาง ไปเลยน้ำอ่ะคราวนี้พอโค้งตรงถึงที่ช่วงตรงถึงนครปฐมอ่ะพอเลี้ยวไปปุ๊บเอาแล้วว่าโอเคอีกนิดเดียวจะ รอดแล้วถึงกรุงเทพแล้ว กูอยากจะหลับบ้างแล้วล่ะ อ่า ถึงเวลาแล้วประมาณตี 3แล้ว เออ ตี 3กว่าๆแล้วเอ๊ะข้างหน้ามันน้ำเว้ยก่อนขึ้นสะพานไม่ได้เห็นรถบรรทุกจอดอยู่เสร็จแล้วก็เห็นน้ำแล้วไกลๆพี่น้ำว่ะเฟว่าน้ำพี่จะเบรกนะน้ำเยอะด้วยเบรกหรือไม่เบรกตัดสินใจเลยนะหรือว่าเบรกเขาก็เบรกแต่เราไม่ได้พูดเขาตกใจนะเบรกเสร็จรถมันก็ฉลับจากขวาเนี่ยไปกลางเสร็จปุ๊บเท่านั้นแหละก็ได้ยินเสียงตึ้มท้ายรถเราก็จะแต่เฟสเกาะไว้แล้วข้างหลังเขาเบรกไม่ทันเหมือนกันไงแต่ไอ้ข้างหลังที่นอนอยู่เนี่ยเฮ้ยหนูเจ็บหัวเอาเพราะมันกระแทก ใช่มันกระแทก ครับ มันหลับสนิทไง อืม ไอ้เบนบอกพี่ไอ้เบนก็คิดกูว่าแล้วเพื่อนบอกว่ากูว่าแล้ว ดีนะที่แบบไม่หนักมากเพราะรถกระบะคันนั้นเขาก็บอกเขาเบรกไม่ทันแล้วมันกระชั้นชิดมาก ก็รถตู้ก็คือแบบโอเคจอดไปไม่ได้ พวกเราก็ลง แต่ว่าเราไม่เป็นอะไรมาก ก็มีแค่เจ็บนิดๆหน่อยๆแล้วเราก็เลยแบบระวังอยู่ตลอดแล้วคาดเบลต์ทุกอย่างเนี่ยเราก็บอกเบนคาดเบลต์นะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกกันไว้ก่อน ตอนนี้ปิดกล้องยัง ปิดแล้วสิมึง โอ้ย เกือบจะเป็นมุกดากระอาดอยู่ในถ้ำแล้วไหมล่ะ เกือบไปแล้ว เกือบเป็นบ่าวกับนายเธอแล้ว ก็เรียกว่ามาเล่าเรื่องอะไรพวกเนี้ยคุณต้องเห็นถึงความลำบากของ ใช่ นักแสดงของทีมงานทุกคนนะก็ต้องติดตามละครเรื่องนี้ แต่ว่านอกจากละครพี่เฟซมีธุรกิจด้วย ที่บ้านก็ค้าขายอะไรเงี้ยขายส่งอะไรเงี้ยค่ะ ขาย ส่ง ของชำส่ง อ๋อ ขายส่งแบบ พวก ร้านโช ของชำ ว์หวย ทั่วไป ใช่ อะไรอย่างงี้ ร้าน ใช่ไหมคะ โชว์หวยก็จะมารับจากเราอะไรอย่างเงี้ยก็มี แล้วก็มี บ้าง acting coach ก็มีบ้างค่ะ แล้วท่านแบบน้องๆ อยากจะเรียนอย่างเงี้ยต้องยังไงอะพี่เฟส อ๋อเอาเงินมาแล้วก็ไปไง ไม่ใช่ช่องทางการติดต่อหรือโทรหา ฉันก็อ เออ โอ้ยฉันก็ขำๆเห็นเธอเล่นตลกกันตั้งแต่ต้นราย โอ้ กาย ร เล่นได้เลยครับ มันไปได้กว่านี้อีกพี่ลุย พอ เลย เหอะเวลาดูด้วยมึง acting coach ถ้าผมอยากเรียนต้องทำไง ก็หาเวลามา แล้วต้องทักไปยังไงอะต้องแบบคุณครูอยู่ไหน แต่เวอร์แล้ว เบอร์โทร อย่างแกไม่ต้องมาเรียนแล้วเบอร์โทรเอาไปทำไมล่ะบ้าเหรอก็โทร อาจจะ ไป ติด หม ต่อแบบ แล้ว ว่า เขาจะเรียนยังไง มิจ อะ ฉาชีพเยอะ ห่วงเบอร์ไม่รู้ห่วงอะไรอ่ะไปไดเรกไปอินสตาแกรมไดเรกงั้น ถามไปพิมพ์ถาม เดี๋ยวนี้ไม่ยากหรอก เดี๋ยวรำคาญเขาก็ด่าเองแหละเขาตรงนี้เดี๋ยวรำคาญเขาก็ด่าเองแหละ ไม่ขอเบอร์ ไม่ต้องอะไรหรอก ไม่ต้อง ไป ขอเพล รื่ย ง 3 เพลงที่ฟังอยู่บ่อย ๆสองใจ นี่ฉันเล่นน้ำวันทอง ด่าเอนโดฟิน เอาชอบเพลงนี้เพราะว่าเล่นละครเรื่องนี้ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันได้ยอมสองใจเพราะรักเธอ เพลงที่ ที่สอง ไปไหนแล้วนะแหละ พี่ใหม่ใช่ไหมพี่ใหม่ 2อ่านฟังนะ อันแรกเนี่ยเราจบไปแล้วสองใจเนี่ยเราจบไปแล้วเราชอบเพราะว่าเราเล่นทีเนี้ยเพลงที่2เนี่ยพี่ใหม่ยืนคอยขาแข็งแล้ว ชื่อเพลงว่า สุริสุดเดชเอา พิ เพล มพ์ งเร็วบ้างเลยบ้าง ทำไมเป็นเพลงนี้ เอ้าก็เรายุคนั้น คิดแล้วแค้นสุดขีดสุดฤทธิ์สุดเดชว่าทำไมต้องทำร้ายกันอย่างนี้เพราะรักสุดขีดสุดชีวิตสุดกูก็เคยดูนึกว่าเป็นคนดี จมน้ำตาไง พี่นิวพี่จิ๋ว นิวจิ๋ว เพลงจากละค จิ๋ว ร ห เลย นิว นิวจิ๋ว โอเค ใครอยากเรียนกับ acting coach คนนี้ ไม่ต้องทักไปนะตลกเลยอะจิวหนิว เพลงนี้เพราะมาก อ่ะ เพลงประกอบมันมี ครับ พยาบาทนี่แหละ ก็คือถ้าเปิดละครก็ได้ฟังแน่นอนเพลงนี้ ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขารู้บ้างไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไร
ที่เธอมีเขาข้างกายมีใครที่ต้องจมน้ำตารักเธอมาเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอคืนมาหาแค่คนที่ไม่ใช่ไม่เคยอยู่ในสายตารักที่ไม่มีตัวตน พี่เฟย์ร้องได้ไหมเพลง ไม่ได้ จบแล้วทีเนี้ยไม่เลย ไม่เป็นไรไม่ต้องร้องเพราะเดี๋ยววันเนี้ยพี่นิวพี่จิ๋วมาร้องให้ฟังสดๆ นี่ เลย อยู่รอได้ไหมอยู่รอ ไม่ได้ งั้นให้คนรอดูละครดีกว่า ละครของเรา ใช่ มีวันไหนบ้างเวลาไหน จันทร์อังคาร2 ทุ่มครึ่ง โอเค จันทร์อังคารนะคะ2 ทุ่มครึ่ง รอ จะจ ติ บ ด แล้ว ตาม จะจบแล้ว ใช่ใกล้จะจบแล้วใช่ โอ้พีคเลยอาทิตย์หน้าจบแล้ว เอาล่ะคุณผู้ชมผมบอกเลยนะ ช่วงแรกๆดีช่วงหลังๆเน้นหาอย่างเดียว จริงๆอยากจะค้างแต่แรกแล้ว เด็กหาแต่ว่าเนื้อเรื่องละครอ่ะมันเรื่องจริงจังมันเรื่องเข้มข้น เครียด เราก็ต้องพูดคุยกันอย่างจริงจัง นิดนึง เพราะฉะนั้นฝากไปดูด้วยนะครับ ครับ สำหรับเรื่องมณีพยาบาลวันนี้ขอบคุณพี่เฟย์มากครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Divos, Divas and Orchestra in Concert การพบกันของ 12 นักร้องคุณภาพกับวงออร์เคสตราสุดอลังการ พบกับ4ดีว่าสาวเสียงทรงพลัง รัตเกล้าอมรดิต นิวนภัสสร จิ๋วปิยนุช แก้มกุลกรพัฒน์3สุดยอดนักร้องจาก The Voice Thailand เก่งทัชยะ กิตติตินันท์ไข่มุกรุ่งรัตน์3นักร้องเสียงทองคำจาก The Golden Song แอคโชคชัย พลอยทิพย์รมิดา โตโต้ธนเดช2 ดาวเสียงดีจากเดอะสตาร์แกงส้มธนทัศน์และเจมส์เจตพลแชมป์เดอะสตาร์คนล่าสุด เปิดแสดงเสาร์ที่ 25 มีนาคมนี้ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ บัตรมีจำหน่ายที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ Divos, Divas and Orchestra in Concertอยู่ตรงนั้นมันคงดีใช่ไหม อยู่กับใครคนที่ไม่ใช่ฉัน รักของเธอนั้นคงเป็นไปดังฝัน รักที่ฉันไม่มีวันเป็นเจ้าของ อยู่กับใจที่มันแตกสลายเจ็บเพียงใดไม่มีสิทธิ์รำร้อง รักฉันรักเท่าไรคงไม่พอ เพราะที่เธอนั้นรอมีเพียงแต่เขา ฉันรู้ว่ารักคนที่ไม่เคยรักมันจะทำให้เจ็บหัวใจ แต่จะทำยังไงได้ก็หยุดรักเธอไม่ได้อย่างนี้ ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขารู้บ้างไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไร ในวันที่เธอมีเขาข้างกายมีใครที่ต้องจมน้ำตารักเธอมากเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอคืนมาหาแค่คนที่ไม่ใช่ไม่เคยอยู่ในสายตารักที่ไม่มีตัวตนได้แต่ถามฉันมันผิดตรงไหนเธอจะรักแค่ไหนเธอไม่มีคนนั้นสักนาทีบ้างไหมที่คิดถึงกันหรือฉันเป็นแค่ลมที่ผ่านพัดไปรู้ว่ารักคนที่ไม่เคยรักมันจะทำให้เจ็บหัวใจแต่จะทำยังไงได้ก็หยุดรักเธอไม่ได้อย่างนี้ทุกนาทีที่เธออยู่กับเขารู้บ้างไหมฉันเหงาฉันต้องเหงาเท่าไรในวันที่เธอมีเขาข้างกายมีใครที่ต้องจมน้ำตารักเธอมากเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอคืนมาหาแค่คนที่ไม่ใช่ไม่เคยอยู่ในสายตารักที่ไม่มีตัวตน
กับเขาฉันก็เหงาเท่าไรในวันที่เธอมีเขาข้างกายเหลือใครที่ต้องจมน้ำตารักเธอมากเท่าไรก็ไม่อาจเปลี่ยนใจเธอขึ้นมาหาแค่คนที่ไม่ใช่ใครเคยอยู่ในสายตารักที่ไม่มีตัวตนจมน้ำตาจากพี่นิวพี่จิ๋ว สวัสดีค่ะพูดตรงๆนะไม่กล้าเดินเข้ามาเลยอะ อะไรคะ คือแบบมันเป็นโลกของพี่สองคนที่แบบว่าอื้อหือ และรายการเราก็ไม่เคยมีอะไรขนาดนี้เลย อันนี้คือเขาโปรยกุหลาบ ถ้าเป็นของเราโปรยใบหนาดนะคะ นี่เป็นครั้งแรกที่พี่นิวพี่จิ๋วมาออกรายการของเรา ใช่ เราเลยจับใหญ่จัดเต็มให้ ใช่ อ่ะตอนนี้เอาเสื่อมาให้พี่ๆเขานั่งหน่อย เก้าอี้โซฟาอะไรหรูหราก็เอามาค่ะ เก้าอี้มา เพลงเมื่อสักครู่จมน้ำตา จมน้ำตา จากละครเรื่องมณีพยาบาท ค่ะคือแอบเห็นแล้วแหละ การแนะนำว่ากลับมาอีกครั้งคือจากเพลงคนเจ้าน้ำตามากลายเป็นยังจมน้ำตาอยู่ ค่ะร้องไห้หนักมาก โอ้ มันต้องจมน้ำตาเลย ร้องจนจมน้ำตาเลย ใช่ โทษนะคนหรือเขื่อนนะเนี่ยน้ำอะไรมันจะมาเยอะขนาดนั้น แต่ปกติอะเราจะได้ยินเพลงที่แบบออกมาก็คือเป็นเพลงแบบอัลบั้มอย่างนี้ แต่นี่คือเพลงประกอบละคร ค่ะ ทำไมเลือกเพลงนี้อ่ะตอนนี้เพลงก็เลือกคนร้องด้วย แต่นักร้องเองก็ต้องเลือกเพลงด้วยเหมือนกัน เขาชวนเราก็ร้องเลยอ่ะง่ายอย่างนี้เลย เขาไหน เลยเหรอ เขาไหนชวน จริง พี่ ใจเลย พี่บอย อ๋อพี่บอย อุ้ยเสียงดูเสียง อะไรนะ พ่อบอยเหรอะฮะ เราก็คิดถึงบรรยากาศของเพลงประกอบละคร อยากร้องเพลงประกอบละครมานานแล้ว ค่ะ อย่างเงี้ยการกลับมาครั้งนี้พอแบบเรื่องมันปังมาก จริงๆ ก็เป็นจังหวะที่ดีที่ได้ทำเพลงแล้วก็ได้เพลงใช้ในละครด้วยเรารู้สึกว่า คิดถึงบรรยากาศที่แบบเวลาคนดูละครดูแล้วเขาอินกับเพลงมัน ค่ะ เหมือนสื่อสารง่ายขึ้นด้วยค่ะ แล้วเพลงจมน้ำตาเนี่ยเป็นตัวแทนของตัวละครไหน ในเรื่องมัน ดูสีสิคะคุณ เบนเดวิดานันท์นางเอก คุณมุกดา อ่า อ่าแต่นี่คือแบบเราก็ถอดลุคของตัวละครมาอยู่ใน MV ด้วยแล้วก็วันนี้ด้วย โอ้ชุดจัดเต็มมากเลยนะ คืออันนี้ชุดนี้เป็นชุดคอนเซปต์คือใส่ออกทุกงานหรือว่าไงพี่ ไม่ใส่ ค่ะ ใส่ให้วันนี้ค่ะ เฉพาะรายการนี้ เพราะว่า ใช่ ชุดใน MV นี่คือใส่ไม่ได้ละ พังไปละ อันนี้ ทำไม เรื่องจริง เพราะว่าตอนถ่ายทำอ่ะเราใช้น้ำเชื่อมราด ก็คือมันจะ คือ หนัก มันจม เหนียว น้ำตาไป ใช่ ใช่ไหมมันจะมีความแบบว่าเคลือบ เคลือบเงาๆ ถ้ามาใช้ หยดๆติ่งๆ น้ำอย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะดูแบบไม่สวย มัน ต้อง มันฉ่ำแบบไม่แวววาว แต่เห็นบอกว่าพี่นิวพี่จิ๋วฟังเพลงนี้ครั้งแรก พูดคำเดียวกันเลยว่าต้องมา ฟังปุ๊บบอกว่าดังนี่ เซนส์อะจริงๆนักร้องเขาจะมีเซนส์นะ ใช่ ว่าเพลงนี้มันติดหูร้องแล้วมันเข้าปาก เมโลดี้มันจำง่ายแล้วก็รู้สึกว่าเราอยากได้เพลงในแนวนี้มานานแล้ว คือบางทีแบบเมโลดี้จริง ๆ ก็ใหม่นะคะ มันจะมีความแบบไทย ๆ ด้วยอะไรเงี้ย ในงานของนิวจิ๋วส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเพลงป๊อปช้า ๆ แต่ครั้งนี้เหมือนแบบพอเอามาเมิร์จเจอความเป็นนิวจิ๋วกับความเป็นเขาเรียกว่าภาษาเพลงเมโลดี้แบบแอมแต่งอ่ะ มันเหมือนเจอกันแล้วมันดีอ่ะ พี่แอมอีกแล้ว ใช่ พี่แอมคนที่แต่งเพลงให้ช่องวันดังหลาย ๆ เพลงอะ ใช่ กดดันเลยเนี่ย แล้วเพลงนี้ล่ะ โอ้โห เพลงนี้จะต้องยิ่งดัง เพราะว่าได้พี่นิวพี่จิ๋วมาร้องด้วย แล้วด้วยบทด้วยนะ อืม ด้วยบทมณีพยาบาทเนี่ยบางทีคือเราก็คิดไปว่าในโลกความเป็นจริงเนี่ยมันต้องมีโลกแบบคู่ขนานนะ ไปกับโลกของเรา ซึ่งมันก็ต้องมีคนที่แบบเกิดแบบความแค้นความรัก อ่า อะไรความชิงชังที่มันเกิดขึ้น แล้วเกิดเสียชีวิตไป อืม อ่ะเรื่องแบบเนี้ยบางทีเราไม่รู้ว่ามันมีจริงไหม แต่บางคนเชื่อว่ามันมีจริงๆอืม พี่นิวพี่จิ๋วเชื่อว่ามีมาเรื่องอะไรพวกเนี้ยเรื่องลี้ลับอะไรพวกเนี้ย เชื่อ โอ้เสียงมาเลย เชื่อเพราะเคยเจอหรือว่าไง ไม่เคยเจอแต่เราเรียกว่าเราเป็นคนแบบนับถือบรรพบุรุษ อืม หรือนับถือแบบคนเหนือเขาจะมีแบบผีปู่ย่าอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว คือเรื่องลี้ลับเราก็จะแบบไม่ลบหลู่ เขาอะไรเงี้ย พี่จิ๋วอะครับ ก็เชื่อในพลังงานอะไรอย่างนี้โอ้
พลังงานหมายถึงยังไง ฮะ พี่ ไม่แต่ไม่มี เขาเรียกว่าวิญญาณเขาเรียกเหมือนเป็นพลังงานไง ใช่ เป็นพลังงานชนิดหนึ่ง ใช่ ไง ใช่ แต่ก็ไม่เคยเจอกับตัวเนาะ คือเจอแบบแค่แบบให้รู้สึกว่าเจออะไรเงี้ยมี อันจริงๆเราเชื่อว่าเรื่องลี้ลับมันมีจริง อืม ๆ แต่เราก็ไม่ลบหลู่หรอกเนาะ ร้องเพลงกันไหมพี่อันนี้ โอ้ยเข้าให้มันมีศิลปะอะไรบ้าง ก็ตรงๆไปเลย ก็เนี่ยถึงบอกว่าความปังเขาเนี่ย อืม มันเกิดจากว่าความสามารถด้วยความ ครับ สามารถคือเต็ม อืม วันเนี้ยครั้งแรกเลยที่พี่นิวพี่จิ๋วมาเยือน ครับ เพราะฉะนั้นขออนุญาตค่ะ ยืมเอาเพลงหน่อยเพลงที่แบบ เพลงดั ว่าง อะ เพลงดังเลย ที่เขาอีทะ โอ้โห เต้นกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมือง เพลงนี้คือเพลงไม่รักไม่ต้อง ไม่ต้อง ขออนุญาตฟีเจอริ่งกับพี่นิวพี่จิ๋วด้วยนะคะ ยินดีค่ะ อยากแค่ไหนที่ต้องลบเธอจากสมอง ความทรงจำข้างในมันเอาแต่ฟ้องขุดเรื่องราวของเธอขึ้นมาวนเวียนเรื่อยไปซ้ำๆยิ่งเธอยิ่งใกล้กันก็ยิ่งไม่ง่าย เข้าใจไหมว่าคนที่ถูกทิ้งไป ยังต้องมีแผลใจให้คอยดูแล ฉันนั้นพยายามจะตามแต่เธอก็พยายามจะเต้น คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่จะยังมีเยื่อใย ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น เพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม เพราะเสียงเดิมๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจ หยุดได้ไหมสักทีถ้าไม่รักก็ปล่อยกันไป เธอยังส่งข้อความเดิมๆเข้ามา ใครต่อใครก็พูดว่าเธอพลาดทางอยู่คนเดียวได้ไหมเมื่อไม่มีเธอมันอย่างวันนั้น ในเมื่อสุดท้ายเธอต้องการอะไร อยากให้เธอได้รู้ได้รับเอาไว้ นั่นคือสิ่งที่ฉันไม่เคยต้องการ ฉันนั้นพยายามจะตัด แต่เธอก็พยายามจะติด คิดบ้างไหมว่ามันผิด ที่เธอยังมีเยื่อใยไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉัน ไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน ไม่รักไม่ต้องมาทำอะไรอะไรทั้งนั้น เพราะใจฉันยังอ่อนแอ ไม่รักไม่ต้องมาโทรมาถามสบายดีไหม เพราะเสียงดังๆของเธอมันทำให้ยิ่งปวดใจหยุดได้ไหมสักทีถ้าไม่รักก็ปล่อยกันไปหยุดได้ไหมสักทีถ้าไม่รักก็ปล่อยกันไป ถวายบังคมเลยคะสุด ฉันไม่รู้ฉันยืนอยู่ตรงนี้ทำไมฉันอยากไปนั่งดู ใช่ ฉันอยากดูตอนที่พร้อมกันนะ แล้วเสียงก็คือแบบ โอ้โห เป็นนักร้องมา 46 ปีแล้วพี่เสียงไม่ตก ไอ้นี่ เดี๋ยวก็ตบปาก เอ้ยแต่ว่าแบบยังดูแบบ
สุดมาก สุดมากเหมือนเดิม เพลงเนี้ยเพลงดัง แต่ ครับ เพลงที่เอามาฝากเราเนี่ยคือเป็นเพลงประกอบละคร ค่ะ ตอนนี้คือกระแสปังมาก ให้พี่นิวพี่จิ๋วฝากหน่อยดีกว่าว่าเพลงนี้ถ้าเกิดจะไปฟังต้องไปฟังที่ไหนคะ ฝากด้วยนะคะเพลงจมน้ำตานะคะ จากละครเรื่องมณีพยาบาทค่ะ ค่ะก็สามารถดู MV นะคะได้ที่ YouTube นะคะของ White Music Official นะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ ครับฝากด้วยนะสำหรับผลงานของพี่ๆและอะไรยังขายอยู่ Arise จาก Brand New Feel Good ยังมีจำหน่ายค่ะ ก็สามารถไลน์แอดไปได้ที่ Brand New Feel Good นะคะ เห็ด เป็น ชัฟฟงชัฟฟง ใช่ อุ๊ยอร่อยมาก อร่อย ดีมาก พี่จิ๋วมีขายอะไรไหมช่วงนี้ ของเราอะไม่มีแต่ของคนข้างๆอีกคนนึง ไหนเล่าสิคนข้างขายอะไรไหนเล่าสิ เยอะเลยนะ เอามาสักอัน2 อันสิ ของบ้านเขาเหรอเขาก็มีก๋วยเตี๋ยวตอกลุงหมูเนอ เออ แล้วก็มีหมูย่างพรีเมียมชินโดเซกิ ที่สยาม แล้วก็มีหมัดมวยของเขาที่ L Boxing ว้า ของตัวเองไม่มีไง ไม่เป็นไรเพราะว่าของเขาเดี๋ยวก็เป็นของเรา ดีจังเลย ช่องทางการอุดหนุนต่างๆ ก็ตามนี้จะทุก ใช่ คน ใช่แต่ว่าที่สำคัญนั่นแหละคือเพลง ค่ะ คือเพลงเป็นกระแสแล้วก็ดังมากตอนนี้หลาย ๆ คนร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ฟังเนาะใน YouTube นะคะหาฟังได้เลยแล้วก็ที่สำคัญคือฝากละครด้วยเพราะว่าถ้าคุณเปิดละครคุณได้ยินเพลงแน่นอน ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่นิวพี่จิ๋วมากๆนะครับที่มาร่วมรายการของเราขอบคุณมาก ขอบคุณค่ะ จะไปฟังแล้วจมน้ำตา คุณคะ อะไร คำคมวันนี้ อ่านี่ นี่ปิดรายการไปด้วยคำคมเลยนะคะ ครับ ที่ทำตัวเศร้าเหมือนจมน้ำตา ที่แท้หิวเหล้าหิวโซดาเท่านั้นเองค่ะ คมมาก อันนี้ฝากบอกทุกๆคนนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่ยัง move on ไม่ได้ คนที่จมอยู่กับน้ำตานะครับชีวิตจะเหมือนไร้คุณค่า เพราะอะไรรู้ไหมครับ ค่ะ เพราะอะไรคะ ถ้าอยากรู้เพราะอะไรติดตามพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ เอาตัวที่เดียว ไปดิโหนี่ยังงงนะ แค่นี้เลยเหรอ